สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเที่ยวที่สะพานข้ามแม่น้ำแควกันนะคะสะพานนี้เป็นสะพานที่โด่งดังมากของจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเทพแค่3 ชั่วโมงเราจะมาดูกันนะคะว่าทำไมสะพานนี้ถึงโด่งดังขนาดนี้สะพานนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2ตอนนั้นญี่ปุ่นเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ตั้งฐานทัพอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็ญี่ปุ่นมีเฉลยเป็นคนอเมริกานิวซีแลนด์ออสเตรเลียอังกฤษแล้วเขาใช้คนพวกนี้แหละเอามาสร้างรางรถไฟนี้ภาษาไทยเรียกว่ารางรถไฟนะคะเพราะฉะนั้นถือได้ว่าหมอนรองรางรถไฟนี้เป็นชีวิตของเฉลย1 คนเพราะว่าตอนนั้นมีคนตายไปด้วยการสร้างทางรถไฟนี้มากกว่า 100,000 คนเนื่องจากมีเฉลยที่ตายเยอะมากจากการสร้างรางรถไฟนี้นั่นคือเหตุผลที่ทำให้รางรถไฟนี้ถูกเรียกว่า The Death Railway The Death Railway ในภาษาไทยคือเส้นทางรถไฟสายมรณะเส้นทางนี้พาดผ่านสะพานแม่น้ำแควแล้วเส้นทางนี้ถูกสร้างมาเพื่ออะไรคะเพื่อที่ทหารญี่ปุ่นจะสามารถลำเลียงอาวุธแล้วก็ทหารไปยังประเทศพม่าแล้วก็ประเทศอินเดียได้นั่นเองเส้นทางสายนี้ก็ยังถูกใช้อยู่นะคะยังมีรถไฟที่ผ่านไปทางนี้อยู่วันนี้ไม่เห็นแต่ว่าครั้งก่อนที่เกรซมาเคยเห็นรถไฟผ่านอยู่ค่ะแล้วก็มีคนนั่งยังใช้งานได้นะคะเส้นทางนี้แม่น้ำที่เห็นอยู่ด้านซ้ายนี้คือแม่น้ำแควนั่นเองภาษาอังกฤษ KWAI แต่ไม่ใช่ควายนะคะควายคือ Buffalo แม่น้ำแควค่ะนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของแม่น้ำแควอย่าลืมนะคะว่ากาญจนบุรีสะพานข้ามแม่น้ำแควยังเป็นอีกที่หนึ่งที่ทุกคนควรจะมาเที่ยวสักครั้งหนึ่งในชีวิตบ๊ายบาย